อย่ามีเสียงอย่างนี้ขอร้องอย่ามีเสียงอย่างนี้เนี่ยมันสั่นเยอะเหมือนกันนะพี่มึงก็ไม่เนี่ยมาเบาๆมาแบบแกล้งน่ากลัวเอาดีๆนะเดี๋ยวนะพี่แล้วอะไรที่เซฟเราอยู่ตอนเนี้ยอย่าพูดสลิงแหละกลายเป็นแบบไอ้พวกสกีที่ยุโรปอะไม่น่ากลัวเท่านี้นะใช่แต่อุ้ยพี่แต่มาข่าวที่นั่นเขานี่ไงมันมาแล้ว